สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับในวันนี้การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกนะครับก็มีเรื่องที่จะนำเรียนชี้แจงให้กับทุกท่านได้ทราบดังนี้นะครับในเรื่องของกลไกการทำงานของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกนะครับเราก็ยังยึดมั่นในเรื่องของคติประจำศูนย์ของเรานะครับก็คือรอบคอบรอบด้านใช้สติสร้างสันตินะครับเราเป็นทีมไทยแลนด์นะครับที่นำมติของการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินั้นแปลงไปสู่การปฏิบัติโดยกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่เป็นผู้นำไปปฏิบัตินะครับอันนี้คือเป็นภาพของกลไกของการทำงานของสบทกเรานะครับแล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของการทำงานอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับคณะรัฐมนตรีก็ตามในเรื่องของการดำเนินงานของสบทกก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หยุดครับโดยอย่างจะขออนุญาตยกตัวอย่างมติสภากลาโหมขออภัยครับมติสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่5/2568นะครับเมื่อวันที่27มิถุนายน2568ที่ผ่านมานะครับในเรื่องของมาตรการรองรับสถานการณ์ความมั่นคงในบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีมติจำนวน4ข้อหลักๆที่เกี่ยวข้องกับสบทกนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการรับทราบผลการปฏิบัติของสบทกในการควบคุมพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่4/2567นะครับผิดจุด68นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มีในเรื่องของให้ความเห็นชอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการดำเนินการตามมติสบทกนะครับอาทิมาตรการควบคุมและผ่อนปรนบุคคลยานพาหนะสินค้ารวมทั้งมาตรการบรรเทาผลกระทบต่างๆนะครับประเด็นที่3ที่ทางมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ระบุมานะครับก็คือเรื่องของความเห็นชอบการขยายมาตรการควบคุมจุดผ่านแดนประเภทต่างๆนะครับให้ครอบคลุมทั้งการจำกัดและผ่อนผันบุคคลยานพาหนะและสินค้าที่ผ่านเข้าออกจุดผ่านแดนนะครับประเด็นที่4ประเด็นนี้สำคัญนะครับก็คือมอบหมายให้สบทกนั้นเป็นกลไกหลักในการพิจารณายกระดับหรือผ่อนปรนมาตรการรองรับสถานการณ์ความมั่นคงในบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาภายใต้กรอบแนวทางที่รัฐบาลหรือสภาความมั่นคงแห่งชาติกำหนดให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับในมาตราหรือในประเด็นที่4นี้นะครับก็อยากจะขออนุญาตเน้นย้ำว่าสบทกได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานหรือให้เป็นองค์กรที่รับผิดชอบในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของกำหนดมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยกระดับหรือในการผ่อนปรนนะครับถ้าสถานการณ์คลี่คลายในทางที่ดีขึ้นก็มีสิทธิ์มีอำนาจในการผ่อนปรนมาตรการต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าถึงแม้ว่าในสถานการณ์ที่เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยการดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยทางสบทกก็มีอำนาจในเรื่องของการพิจารณาและดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยครับในส่วนเรื่องอื่นๆที่อยากจะขอนำเสนอนะครับก็คือในเรื่องของกิจกรรมนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาอันนี้อยากจะนำเสนอเป็นรูปภาพเชิงประจักษ์นะครับให้เห็นว่ามาตรการที่ออกมาจากทางสบทกในเรื่องของช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเนี่ยเราได้มีการทำอย่างจริงจังนะครับยกตัวอย่างนะครับในวันที่2ก็คือวันนี้และวันที่4กรกฎาคม2568นี้นะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจสนับสนุนสินค้าเกษตรกรของพี่น้องชาวสระแก้วนะครับณตลาดนัดดอกแก้วศาลากลางจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความมั่นคงนะครับตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยก็มีการนำเอาผลิตผลไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ต่างๆกระท้อนหน่อไม้ฝรั่งนะครับมันแครอทมาจัดจำหน่ายด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางพาณิชย์จังหวัดนะก็ได้ช่วยขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นในเรื่องของการผ่อนปรนแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับเป็นภาพให้ทุกท่านได้ชมก็คือจังหวัดตราดเองนะครับก็มีการเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าอัตลักษณ์จังหวัดตราดนะครับภายใต้ชื่อตราดช็อปเพลินเดินชิลนะครับช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประชาชนผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนั้นก็ได้เป็นประธานเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าอัตลักษณ์จังหวัดตราดไปเมื่อวันที่30มิถุนายนนะครับโดยงานนี้จะจัดตั้งแต่วันที่30มิถุนายนจนถึงวันที่4กรกฎาคม2568ระหว่าง10 นาฬิกาถึง21 นาฬิกานะครับบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราดครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นนะครับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เองก็ร่วมกับ CPO นะครับซึ่งเป็นเอกชนรายหนึ่งนะครับในส่วนของเอกชนหลายๆส่วนนะครับที่ได้มาให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งนะครับร่วมกับหอการค้าจังหวัดจันทบุรีแล้วก็สมาคมมังคุดไทยครับก็ได้รับซื้อมังคุดช่วยเหลือเกษตรกรจันทบุรีนะครับจำหน่ายผ่านร้าน 7-Eleven จำนวน 8,220 สาขาด้วยนะครับซึ่งนโยบายนี้เป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการSME เกษตรกรไทยนะครับภายใต้แนวคิดSME โตไกลไปด้วยกันอย่างยั่งยืนครับซึ่งในครั้งนี้ก็ร่วมมือกับพันธมิตรภาคส่วนต่างๆรับซื้อมังคุดจากเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อนำมาจำหน่ายใน 7-Eleven นะครับเริ่มจำหน่ายแล้วในวันนี้นะครับจนถึงวันที่4กรกฎาคมนะครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่เราเห็นถึงความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เองนะครับก็ได้ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือทกส.ให้การสนับสนุนผลไม้ไทยจากเกษตรกรโดยตรงนะครับจำนวน 2,000 กิโลกรัมนะครับภายใต้โครงการขับเคลื่อนความร่วมมือช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ปี 2568 ครับโดยทกส.เองก็จะได้นำไปมอบต่อให้กับหน่วยงานราชการสถานสงเคราะห์แล้วก็ชุมชนใกล้เคียงนะครับเป็นการสนับสนุนในเรื่องของการกระจายสินค้านะครับโดยทกส.เองก็ได้รับซื้อผลไม้ไปจำนวน 2,000 กิโลกรัมตรงนี้นะครับก็ถือว่าทุกภาคส่วนมีบทบาทสำคัญนะครับในช่วงของสถานการณ์เราในปัจจุบันครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับว่าทางสบทก.เองก็มีมาตรการมีนโยบายในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เรายังจะมีตัวอย่างลักษณะอย่างเงี้ยต่อเนื่องให้ทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยนะครับในการแถลงข่าวในครั้งต่อๆไปครับขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ทางสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวต่างประเทศได้รับทราบกันด้วยนะครับ so good afternoon members of the press and members of the public we wish to emphasize as part of the meeting results or the outcomes of our ad hoc center for Thailand-Cambodia situation meetings today. The ad hoc center holds the motto of fostering peace through diligence, versatility and mindfulness. This comes from the resolutions from the National Security Council meeting, which are then translated into implementing measures for the Security Board of Task Forces in the area. So all the actions, all the measures that have been implemented and come from the ad hoc center itself comes from the resolutions given by the National Security Council meeting. So some of the key decisions that I like to emphasize receiving from the past National Security Council meeting number 5, 2025, which was met on June the 27th, 2025. These are as follows. We acknowledge the implementation results of the ad hoc center in regulating the Thailand-Cambodia border area as per the resolution of the NSC meeting number 4, 2025. Secondly, the decision of the National Security Council approved that relevant agencies proceed in accordance with the ad hoc center's resolutions, such as the measures to control and ease restrictions on individuals, vehicles, and goods, as well as mitigation measures for various impacts. Thirdly,
the National Security Council meeting approved the expansion of control measures for different types of border checkpoints to include both restrictions and relaxations on the movement of individuals, vehicles, and goods across border points. And fourthly, I wish to emphasize that the assigned ad hoc center is the key mechanism in considering the escalation or relaxation of measures in response to the security situation along the Thailand-Cambodia border under the framework and guidelines set by the government or the National Security Council, ensuring appropriateness to the current situation. So once again, I just would like to reassure the public that all the decisions come from the National Security Council meetings, regardless of the situation of the present cabinet during the reshuffle of the present government cabinet. Regardless of what the situation is, the National Security Council still gives the guidelines and will continue to give the guidelines to the ad hoc center to implement the resolutions for the border task forces to take action. The second point that I touched on was on the actual implementation of helping out the general public, especially those who have been affected by the current border situation. I gave examples of how the government has been coordinating with the general public as well as some of the public and private sectors in helping the general population along the border area. The first example that I gave was the Sa Kaeo Provincial Commerce Office has invited everyone to support the local farmers at the Dok Kaeo Market located in Sa Kaeo Provincial Hall with the sales of local agricultural products such as sandal fruit, asparagus, cassava and carrots, which will be available for purchase to support farmers who have been affected by the recent situation. Secondly, in Trat province, the local identity product fair titled Trat Enjoying Shopping and Stroll with Style is being held to stimulate the economy and support the entrepreneurs. And the event is chaired by the governor of Trat province and will run between the 30th of June to the 4th of July 2025 from 10 a.m. to 9 p.m. in front of the Trat Provincial Hall. The third example that I gave was the Department of Internal Trade in collaboration with CPO, the Jantaburi Chamber of Commerce and the Thai Mangosteen Association is purchasing mangosteens from Jantaburi farmers and distributing them via 7-Eleven's convenience stores branches of all 8,220 branches altogether. And this initiative is part of the policy to promote Thai SMEs and farmers under the concept of SMEs grow together sustainably. The mangosteens will be available for sale from June the 28th to July the 4th. And the last point that I mentioned was the Department of Internal Trade together with the Bank for Agriculture and Agricultural Cooperatives, or BAAC, is supporting Thai fruit farmers by directly purchasing 2,000 kilograms of fruit under the 2025 Fruit Grower Assistance Cooperation Project. The BAAC will donate the produce to government agencies, welfare centers, and nearby communities. And this initiative is a great example of the support being given to help the local farmers in distributing their products as well. So these are some of the points that we, as part of the security measures, have come up during the meeting, the ad hoc center meeting today. So I'd like now to pass on the floor to our Foreign Affairs representative, please. Thank you very much ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็เช่นเคยนะคะจะมาสรุปประเด็นที่ได้มีการหารือกันเมื่อเช้านี้นะคะในที่ประชุมของสบทก.ที่มีมิติด้านการต่างประเทศนะคะก่อนที่ดิฉันจะสรุปเป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับสื่อมวลชนต่างประเทศและคณะทูตที่ประจำการในประเทศไทยซึ่งอาจจะกำลังติดตามสถานการณ์อยู่โดยเฉพาะผลกระทบที่อาจจะตกลงไปที่คนต่างชาติเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้มี3ประเด็นหลัก
นะคะที่จะขอฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะประเด็นแรกนะคะเช่นเคยทุกครั้งที่มารายงานนะคะก็เกี่ยวกับสถานการณ์ทั่วไปในพื้นที่รวมถึงการบริหารจุดผ่านแดนนะคะเมื่อเช้าก็ได้รับรายงานจากหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่นะคะในเรื่องของการบริหารจุดผ่านแดนและในขณะนี้ส่วนใหญ่ยังคงเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะโดยหน่วยงานในพื้นที่ก็แจ้งว่ามีจำนวนคนที่ฝ่ายไทยอนุโลมให้เดินทางเข้าออกผ่านด่านนะคะเป็นหลักหลายร้อยทีเดียวนะคะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะขอเรียนว่าถึงแม้ที่ผ่านมาในหลายวันที่ผ่านมานะคะที่ยังคงมีการรายงานข่าวและการกล่าวหาฝ่ายไทยว่าปิดด่านฝ่ายเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าในการรายงานข่าวของสื่อฝ่ายกัมพูชานะคะโดยยังคงใช้คำกล่าวนี้นะคะเป็นเงื่อนไขของการไม่เปิดด่านฝั่งตนนะคะขอยืนยันอีกครั้งนะคะณจุดนี้ว่าไทยไม่ได้ปิดด่านนะคะแต่เพิ่มความเข้มงวดสำหรับผู้ผ่านแดนของทั้งสองประเทศนะคะรวมถึงชาวต่างชาติประเทศอื่นๆนะคะโดยจะมีการปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ความมั่นคงและความจำเป็นในแต่ละพื้นที่ขณะนี้นะคะฝ่ายไทยยังคงอนุโลมนะคะขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าการผ่านแดนจะเป็นไปตามความจำเป็นด้านมนุษยธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้เจ็บป่วยที่มีความจำเป็นรักษาพยาบาลนะคะในเรื่องของนักเรียนนักศึกษานะคะที่จะเดินทางข้ามแดนมาเรียนหนังสือฝั่งไทยนะคะหรือในเรื่องของบุคคลของทั้งสองฝั่งนะคะที่อาจจะมีความจำเป็นในขณะนี้สินค้าอาจจะขาดแคลนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีความจำเป็นที่จะจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะคะของทั้งสองฝ่ายขอยืนยันตรงนั้นนะคะทั้งหมดนี้ก็คือยังคงดำเนินการได้ตามปกติซึ่งเป็นไปตามหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะที่ทุกท่านคงได้เห็นภาพนะคะของการเดินผ่านทางช่องผ่านแดนต่างๆสำหรับประเด็นที่2นะคะที่จะสรุปให้พี่น้องประชาชนฟังในวันนี้นะคะที่ประชุมเมื่อเช้านี้เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือและการผ่อนผันนะคะขอเรียนว่ารัฐบาลและสบทก.กำลังติดตามเพื่อบริหารผลกระทบต่อผู้ประกอบการที่มีการจ้างงานแรงงานต่างชาตินะคะชาวกัมพูชาพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการการบริหารจุดผ่านแดนทั่วๆไปนะคะโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประสานงานกันมาตลอดนะคะจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาหารือทุกครั้งที่มีการประชุมของสบทก.นะคะอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งล่าสุดนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้วันที่1 กรกฎาคมท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งการดำเนินการใน2ประเด็นสำคัญนะคะประเด็นสำคัญเหล่านี้อันแรกนะคะก็คือมาตรการป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายบริเวณชายแดนนะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนะคะโดยกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงพาณิชย์ก็จะนำในเรื่องการประสานงานในเรื่องนี้นะคะประเด็นที่2นะคะก็คือมาตรการให้กระทรวงแรงงานเร่งพิจารณามาตรการผ่อนผันการทำงานของแรงงานกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนและให้กระทรวงมหาดไทยเช่นกันนะคะเร่งออกประกาศรองรับมาตรการดังกล่าวให้เหมาะสมสอดคล้องกับหลักมนุษยธรรมและไม่กระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่นะคะขอให้ทุกท่านได้ทราบและมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะเป็นส่วนสำคัญจริงๆที่สุดในทุกการประชุมนะคะในทุกบทสนทนานะคะและมาตรการที่บังคับใช้ของสบทก.ดำเนินการเพื่อไม่ให้ประชาชนของเราเดือดร้อนนะคะทั้งในวันนี้และในอนาคตและขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าการดำเนินการทุกอย่างของรัฐบาลไทย
มีกระบวนการขั้นตอนนะคะมีการประสานงานแน่นอนนะคะและมีการผ่านการพิจารณาจากข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ในทุกวันอย่างโปร่งใสและมีความรับผิดชอบนะคะโดยจะยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญและทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนแน่นอนนะคะตามที่ฝ่ายไทยยึดถือและปฏิบัติมาตลอดและเป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศของไทยด้วยนะคะประเด็นที่3ที่มีการหารือในการประชุมเมื่อเช้านี้ของสบทกนะคะจะเป็นเรื่องของการดำเนินการด้านต่างประเทศนะคะที่ประชุมเมื่อเช้านี้ได้รับทราบเกี่ยวกับการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเช่นกระทรวงกลาโหมในช่วงนี้ที่ยังคงเป็นไปตามท่าทีเดิมนะคะกล่าวคือที่ว่าความตึงเครียดและประเด็นปัญหาเกี่ยวกับชายแดนในปัจจุบันควรที่จะได้รับการแก้ไขตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ระหว่างกัน2ฝ่ายนะคะซึ่งรวมไปถึงคณะกรรมการขอโทษนะคะคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมนะคะที่เรียกกันว่า JBC ซึ่งก่อนหน้านี้มีพี่น้องประชาชนได้ถามคำถามมาทางช่องทาง Facebook ว่าจะมีประชุมเมื่อไหร่นะคะก็ขอยืนยันว่าสำหรับ JBC จะมีประชุมร่วมกันในเดือนกันยายนที่จะมาถึงนี้ค่ะกลไกอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะคะที่เรียกว่า GBC และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือที่เรียกว่า RBC ตลอดจนเวทีทวิภาคีอื่นๆนะคะท่าทีนี้เป็นท่าทีที่ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ชี้แจงกับหลายๆประเทศนะคะที่ตอนนี้กำลังติดตามสถานการณ์และประเด็นความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจะรวมประเด็นนี้ประเด็นเรื่องสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาตามแนวชายแดนในการแถลงข่าวประจำสัปดาห์ซึ่งจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะคะเวลาบ่าย2บทส่งท้ายนะคะของวันนี้ขออย่างเช่นที่ฝากกับพี่น้องประชาชนทุกครั้งนะคะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนระมัดระวังการเผยแพร่ข้อมูลหรือเนื้อหาที่อาจปลุกระดมนะคะอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้หรืออาจจะเป็นเนื้อหาที่มีจุดประสงค์เพื่อปลุกระดมนะคะที่เราค้นพบอยู่ในทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะทั้งนี้เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดประเด็นเพิ่มเติมนะคะในขณะเดียวกันตามที่ปรากฏในรายงานของสื่อกัมพูชานะคะเกี่ยวกับบุคคลในประเทศไทยที่แสดงความคิดเห็นสถานการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาฝ่ายไทยขอย้ำนะคะว่าไทยยึดถือหลักการสิทธิเสรีภาพในการแสดงคิดเห็นความคิดเห็นนะคะบนพื้นฐานของหลักประชาธิปไตยนะคะโดยบุคคลต่างๆในสังคมไทยย่อมสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะเท่าที่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและเป็นไปอย่างสันติและหากมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นนะคะก็ย่อมต้องรับผิดชอบต่อการแสดงออกนั้นค่ะขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารและคำชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นต่างๆเหล่านี้นะคะในช่องทาง Facebook ของสบทกนะคะซึ่งจะพยายามมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนค่ะ I will now switch to English and wish everyone a very good afternoon. Thank you for tuning in from home, or from work today. Also to members of the press specifically and to members of the diplomatic corps stationed here in Thailand. We understand that these updates are useful to you because you are also following with great interest the situation on the border between Thailand and Cambodia as much as we are.
As for today's discussion at the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia border situation, there are three main topics that I'd like to share with you, which have a foreign policy or foreign affairs dimension. The first point, and a point that I always share at each of these press conferences, is a situation update on the ground at the border crossings. This morning, the Ad Hoc Center, as usual, received updates from the relevant security agencies who are responsible for implementing the heightened measures at various border crossings based on the directions given by our Ad Hoc Center. And once again, I am pleased to report that, in fact, based on the information shared today, the overall situation remains peaceful and orderly. The agencies operating in the area have notified that those we have exempted to enter Thailand through various crossing points still number in the hundreds daily. We continue to see, however, in social media channels and in Cambodian media reporting, the rhetoric accusing Thailand of unilaterally closing the border and using this as a condition not to open borders on their side. Let me reiterate here once again that the Thai side has not closed any border crossing points. Instead, we have tightened border control measures which apply equally to nationals of both countries and other foreigners, which can be and will be adjusted as necessary in response to the security situation in the areas. While these measures are in place, exemptions are being made and continue to be made on humanitarian grounds. This is especially the case, as I have repeatedly shared with you in these meetings and in this press conference, as evidently seen on the news, for those receiving medical treatment in Thailand, for students coming in for their classes, and crossings for purchases of everyday necessities by people of both sides who I believe are now feeling the impacts of some of the measures, particularly on the Cambodian side regarding products that may not be available anymore. These exemptions will continue to operate as usual. The second point that I just briefed in Thai and that I would like to share with the diplomatic corps and media today is that the government and Ad Hoc Center are monitoring the situation to manage the impact of measures on businesses and entrepreneurs, not only those who employ specifically Cambodian workers, but also local farmers and those in general affected by the tightened border controls. The discussions have been ongoing for a number of days now, and the latest update on this topic was that yesterday during the cabinet meeting, the Prime Minister instructed the relevant agencies to urgently address two key issues. The first is the key issue of the illegal imports of agricultural produce along the border, which have negatively affected our domestic prices. This will be addressed by the Ministries of Interior and Commerce. The second key issue was the relaxation of labor enforcement measures along the Thai-Cambodian border to prevent further negative impacts on the local people and to ensure actually that foreign labor, specifically Cambodian workers, are legally able to continue to work and stay in the kingdom. We wish to reaffirm that the people in the area, the local communities, are our highest priority. In all forums, in all meetings, in all of our discussions, we are ensured, or we try to ensure that the local communities do not face hardships, whether today or into the future. Let me reassure everyone also that all of the actions of the Royal Thai government follow clear and well-coordinated procedures and are taken based on the information we receive from agencies on the ground, as we do every morning in the meetings, in an accountable and transparent manner. The national interest and those of the people in the areas are always paramount, while Thailand adheres firmly to humanitarian and human rights principles, in line not only with our long-standing tradition and practice, but with our international commitments. The third point
that I would like to share with listeners today is that this morning the meeting also heard updates on actions by the Ministry of Foreign Affairs in particular in the foreign affairs arena and related agencies such as the Ministry of Defense. At this time, our position remains the same. Tensions and differences regarding boundary issues should be resolved through the existing bilateral mechanisms between both sides. This includes the Joint Boundary Commission, JBC, which is set to meet next in September, the General Border Committee, or GBC, and the Regional Border Committee, or RBC. There are also, of course, many other bilateral forums where we can discuss our differences. The Ministry of Foreign Affairs has conveyed this position, this long-standing position, to many countries who are following the situation between Thailand and Cambodia with interest. And in fact, the spokesperson for the Ministry of Foreign Affairs will compile these various issues in his press conference tomorrow at 2 p.m. in the afternoon. Final remarks, and before I conclude, let me continue to seek the kind cooperation from everyone involved and the understanding really of the public at large and the media to be very cautious these days about disseminating unverified information which could inadvertently spread fake news intended to stir public resentment on both sides. This is only to prevent further misunderstanding and to avoid fueling further tensions. At the same time, as some may have seen in Cambodian media regarding expressions of views and opinions by some within Thai society regarding the current situation, let me emphasize that Thailand values freedom of expression. This is based on our democratic foundations, and members of Thai society are entitled to express their views so long as they do so in accordance with the law and do so peacefully. Of course, they are also accountable and responsible for any mistakes and misunderstandings that may arise from such expression. We invite media and the public to follow information. As a final remark from myself, please do follow information from official and credible sources, including our Ad Hoc Center Team Thailand's Facebook page, where we really will aim to supply our listeners and our readers with more content and more news that is useful for you. Thank you very much, and I will hand the floor back to our spokesperson for Security Affairs. ครับก็ในช่วงท้ายนะครับก็อยากจะขอเรียนพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับได้ทราบถึงการปรับเปลี่ยนเวลาในเรื่องของการแถลงข่าวนะครับว่าปัจจุบันนี้การแถลงข่าวของสบทกก็จะมีขึ้นในวันจันทร์พุธศุกร์นะครับในช่วงเวลา 12 นาฬิกานะครับก็ขอความกรุณาพี่น้องทุกท่านนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับของการประชุมสบทกได้นะตามช่องทาง Facebook Page นะครับศูนย์เฉพาะกิจไทยกัมพูชานะครับทีมไทยแลนด์ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆนั้นเราจะพยายามจะสื่อสารผ่านทาง Facebook Page ดังกล่าวนี้นะครับเพื่อนำเสนอข้อเท็จจริงแล้วก็ประเด็นต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบทั่วหน้ากันครับ So once again, I would like to emphasize that in closing, the press conference day has been adjusted for the Ad Hoc Center to every Monday, Wednesday, and Friday around noon time. So for those interested in hearing what we have to say in disclosing about the situation of Thailand and Cambodia, please follow those days for the press conference. And again, we'd like to emphasize on the point that the Facebook page of our Team Thailand, the Ad Hoc Center for Thailand and Cambodia situation is still available. So for those of you who would like to follow the updated information, please follow on that Facebook for any news and information and updates from our center. So once again, thank you very much for following us, and till next time, till next Friday. Thank you. ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ